จากที่แบบจบมาแล้วได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบเกรดมันมีผลปะการมีเกียรตินิยมหรือเกรดที่ดีอ่ะมันเป็นเหมือนโปรไฟล์ติดตัวเราบางทีฉันเริ่มจากข้อสอบก่อนด้วยซ้ำคืออันนี้คือเดอะคีย์เลยเราผ่านมาได้เพราะสิ่งนี้ค่ะทุกคนมันก็จะมีแบบตัวเป้งอ่ะที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหยากมากจริงอยู่ด้อมเดียวกันมันทำให้เราได้รู้ว่าแบบเฮ้ยชีวิตการเป็นหมอมันไม่ใช่แค่เลคเชอร์อะสมมติเขาเอาตัดกล้ามเนื้อมาปักไว้ใช่ไหมแต่เขาจะไม่ถามว่ากล้ามเนื้ออะไรซึ่งกล้ามเนื้ออะไรเราก็ไม่รู้แล้วแต่เขาจะถามว่าเส้นเลือดที่เลี้ยงเนี้ยคืออะไรเครียดปะเครียดสวัสดีค่ะเราพี่ฟรังนะคะแอมรีโอ้ยด้วยสวัสดีค่ะทุกคนเราพี่ฟรังนะคะทำไมเสียงเหินจังให้หลับสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะแอมริสค่ะก็วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คลิปที่ทำด้วยกันล่าสุดก็นานมาแล้วเนาะตอนนั้นคือยังเรียนอยู่เลยใช่ประมาณ30 ปีก่อนประมาณ30 ปีก่อนใช่นานไปวันนี้เราจะมาทำท็อปปิกที่แบบจริงๆอ่ะมีน้องเข้ามาถามนานมากแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสักทีเพิ่งจะว่าเอามาตอบแล้วก็แบบถือเป็นโอกาสที่ดีที่แบบชวนเพื่อนมาตอบด้วยเพราะรู้สึกว่ามีแบบหลายๆความเห็นหลายๆประสบการณ์มันน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือคำถามที่ว่าเรียนยังไงให้ได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งคะพี่แอมมาแล้วก็จะเริ่มก่อนก็คืออาจจะเริ่มจากคำถามแบบตอนที่เข้ามาในคณะแพทย์อะได้ตั้งเป้าเลยป่ะว่าอยากเรียนให้ได้แบบเกียรตินิยมคือเอาเรื่องจริงเลยนะก็คือว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีโฟกัสเรื่องเกียรตินิยมเลยคือเหมือนตอนนั้นจะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่เหมือนแบบตั้งใจเรียนอะเหมือนเราจะคิดว่าเราตั้งใจสอบเราตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนซึ่งอันนี้คือเรารู้สึกว่าเราพยายามให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราโอเคใช่ปะแล้วก็จบแล้วแต่ว่าผลลัพธ์อะคือจะได้เกียรตินิยมไหมหรือไม่ได้อะคือไม่ได้โฟกัสด้านนั้นเราอะก็เหมือนคล้ายๆแอบเหมือนกันก็คือจริงๆอะคือเข้ามามหาลัยตอนนั้นแบบไฟมันยังแรงรู้สึกว่าแบบเราได้รับรางวัลตอบแทนคือการสอบติดแล้วเราจะตั้งใจเรียนเท่าที่ทำได้แต่ถามว่าแบบมีวางเป้าไหมว่าอยากได้เกียรติ1เกียรติ2อะไรก็คือไม่เพราะรู้สึกว่าแบบคณะนี้มันก็อาจจะยากกับการที่จะได้สิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าก็อยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าจริงๆก็มีรุ่นพี่บอกมาเหมือนกันว่าเกรดมันก็แบบสำคัญนะแต่จริงๆมันก็มีหลายเสียงบางคนก็แบบจอยๆแบบไม่เกรดไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะไรเงี้ยซึ่งในความคิดของฟังก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างเกรดมันไม่ใช่ทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเราแบบแบบทำงานเก่งไหมคือเกรดกับการทำงานมันเป็นคนละเรื่องกันอะไรเงี้ยหลังจากที่แบบจบมาแล้วได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบเกรดมันมีผลปะต่อแบบอาชีพต่อไปอะไรเงี้ยคือสำหรับเรานะเราคิดว่าคืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าอาชีพหมอเนี่ยมันก็จะต้องเรียนต่อเฉพาะทางใดๆใช่ไหมถ้าตามแท็กที่ทุกคนพูดถึงคือระยะทางแบบยาวไกลมากจริงๆอันนี้คือเพิ่งแบบเริ่มต้นเหมือนเราแบบผ่านเลเวล1ใช่เลเวล1แต่มีประมาณ20 ล้านเลเวลขนาดนั้นเลยใช่คือเรียนไปถึง80เลยใช่ซึ่งเรารู้สึกว่าพาร์ทสำคัญของการเป็นหมอคือการเรียนต่อเป็นอย่างหนึ่งเนาะทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าการมีเกียรตินิยมหรือเกรดที่ดีอ่ะมันเป็นเหมือนโปรไฟล์ติดตัวเราเวลาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเราอาจจะดูแบบเฮ้ยเราเป็นคนตั้งใจเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถามว่าที่พูดมาเนี่ยเคยสมัครเรียนอะไรหรือยังก็คือยังคือจริงๆฟังก็เคยไปสมัครนู่นนี่มาบ้างซึ่งก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคือคนที่รับสมัครเราอะคือเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนแบบตั้งใจแบบอะไรมีประวัติอะไรหรือเปล่าเส้นสายเราก็ไม่ได้มีคอนเนคชั่นอะไรเขาไม่ได้รู้จักแบบ personality ของเราซึ่งสิ่งที่เขาจะดูที่มันแบบบอกได้ว่าเราเป็นคนตั้งใจเรียนนะเราเป็นคนรับผิดชอบประมาณนึงนะก็คือแบบอาจจะเป็นเกรดอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเกรดมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาใช้ประกอบการพิจารณาแหละก็ถ้าสมมติว่าทำได้ดีมันก็ดีแต่ถ้าไม่ดีก็มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ก็ทำให้ดีที่สุดก็พอการเริ่มต้นคลิปที่สวยจบแล้วเนี่ยจบแล้วพอแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแชร์ทิปกันเลยซึ่งหลักๆเดี๋ยวแบ่งเป็น3ช่วงแล้วกันแอบง่ายก็คือ1ก็คือแบบก่อนเรียนก่อนเริ่มเทอมหรือแบบก่อนเข้าคลาสอะไรเงี้ยเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วก็แบบช่วงเรียนแบบมีเทคนิคอะไรไหมแล้วก็ช่วงสอบละกันเรามาเริ่มอันแรกก่อนเลยก็คือก่อนเรียนถ้าสำหรับเราเลยนะเราจะไม่ใช่คนที่แบบมานั่งกลางแบบว่าคอร์สอะไรแบบนั่งดูหน่วยกิตแต่เราจะเป็นสายที่แบบว่าสมมุติเรากำลังจะขึ้นปี3 เทอม 1คนแรกที่เราจะต้องติดต่อคือรุ่นพี่รหัสเลยพี่นิดขอรีวิวปี3 เทอม 1ฉบับแบบรวบว่าแบบเฮ้ยอันไหนยากสุดเราต้องรู้ก่อนยากสุดทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอันไหนคือวิชาที่ยากใช่ไหมจากรีวิวของรุ่นพี่เราก็จะแบบอาจจะต้องไปโฟกัสที่วิชานั้นเช่นแบบแบบไปหาข้อสอบเก่าหรือแบบไปอ่านเยอะขึ้นอะไรทำความเข้าใจมากขึ้น
ใช่มันก็จะมีแบบตัวเป้งอะที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหยากมาก KUB นี่แบบยาขมเนาะยากจริงส่วนก่อนเรียนของฉันก็ กี่ปีแล้วนะเหมือนหลักๆก็คือนั่นแหละก็คือแต่จริงๆอ่ะคือเรารุ่นพี่อ่ะจะมีรีวิวมาให้ก่อนอยู่แล้วเนาะว่าแบบเทอมนี้มันเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็คืออ่านตามนั้นแต่ของฉันก็อาจจะมีดูบ้างว่าแบบหน่วยกิตแต่ละวิชาแบบอันไหนที่มันหน่วยกิตเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบตั้งใจอ่านอันนั้นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยแต่ว่าอันไหนถ้าวิชาย่อยๆแล้วมันยากๆอ่ะแบบมันจะมีวิชาแบบจำรายละเอียดไม่ได้วิชาแบบหมายถึงว่าแบบบางวิชามันยากแต่หน่วยกิตมันแค่1อะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะโอเคเราไม่ถนัดสิ่งนี้เราก็อาจจะแบบเอาเท่าที่ได้อะไรเงี้ยไม่ได้แบบฝืนพยายามขนาดนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเนื้อหาหมอมันเยอะมากๆมันแบบเหมือนมันต้องเลือกเนาะมันไม่สามารถแบบ100%แบบเป๊ะทุกอย่างขนาดนั้นใช่เอาค่าเฉลี่ยให้มันแบบรวมๆให้มันโอเคแต่ว่าใดๆก็คือพยายามก็คือทำทุกวิชาให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยอุ้ยเป็นเทคนิคที่ดีมาฟังอันนี้ก็รู้สึกว่าเราควรจะดูหน่วยกิตเนาะทำไมตอนนั้นทำไม่ดูนะสำคัญก็คิดว่าทุกคนควรดูเนาะเวทกันแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ละเลยอะไรที่มัน1หน่วยกิตอะไรเงี้ยอย่างแบบตอนปี1อะไรพวกแบบวิชาเลือกหรือแบบวิชาอะไรแบบเล็กๆอะไรเงี้ยที่มันเก็บง่ายๆแบบง่ายๆน่าทำอะไรเงี้ยเพราะบางทีบางวิชาที่แบบ3หน่วยกิตแต่มันยากจัดอ่ะคือพยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ได้หรอกจริงแล้วก็ไปเก็บวิชาที่มันแบบย่อยๆไปเอาแบบว่าหลายๆอย่างมันรวมพลังกันแล้วก็ดึงเราขึ้นมาใช่ประมาณนั้นตัวเล็กตัวน้อยโอเคแล้วช่วงเรียนล่ะแอมเป็นแบบสายแบบเรียนแบบไหนถ้าพาร์ทในห้องเราจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วจะไม่ใช่คนที่แบบทำนู่นทำนี่จุกจิกไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่าถ้าเราตั้งใจมาเรียนเราก็จะเรียนเราไม่อยากแบบเนาะเสียเวลาทำอะไรอย่างอื่นก็จะตั้งใจเรียนทีเนี้ยจะเป็นพวกสายที่แบบว่าชอบจดเวลาเรียนอันนี้เป็นเทคนิคนึงคือไม่ใช่เทคนิคหรอกคือนึกออกไหมว่าเพื่อนเราเนาะในคณะแพทย์มันจะมีหลายประเภทแล้วมันจะมีคนที่แบบว่าเก่งมาจากไหนไม่รู้เก่งมากแต่ว่าเวลานั่งเรียนคือคนอื่นเขาก็จะจดกันใช่ไหมอันนี้ก็จะนั่งเนี่ยไม่จดมีแบบเล่นเกมอยู่ด้วยแต่ว่าเวลาสอบทำไมท็อปหรือแบบเล่นเกมอยู่เพื่อนหันมาถามเมื่อกี้อาจารย์พูดอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเอาหกไปละยังไงคือเขามีกี่สมองทุกคนเข้าใจปะเขามี3สมองอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ใช่แบบนั้นทุกคนเทคนิคเราก็คือว่าเราจะจดทุกอย่างเพราะเราจำไม่ได้เพราะว่าจดให้หมดเลยแล้วก็ค่อยไปอ่านเรื่อยๆเพราะเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แบบความจำดีเลิศแบบไม่ได้แบบว่าจำได้ครั้งแรกที่เรียนเราเป็นพวกที่เราต้องอ่านย้ำๆถึงจะจำได้เราก็เลยเหมือนแบบจะต้องอ่านเก็บบ้างแต่ไม่ได้ขนาดแบบไม่ทำเรียนอื่นเลยส่วนของฉันใช่ไหมเทคนิคการเรียนก็จริงๆคล้ายๆแอมก็คือเหมือนพออยู่ในห้องจะพยายามตั้งใจเรียนเท่าที่ได้อะไรเงี้ยก็คือเหมือนโฟกัสแล้วก็ตอนนั้นแบบรู้สึกว่าโชคดีที่เหมือนเพื่อนๆตั้งใจด้วยก็จะแบบทุกคนก็จะโฟกัสกันแล้วก็เหมือนพยายามให้เข้าใจแบบในคาบประมาณนึงหรือถ้าอันไหนไม่เข้าใจคืออย่างน้อยคือแบบเกาะเอาไลน์คือฉันแบบรู้สึกว่าแบบบางทีเราจับประเด็นยากมันอาจจะแล้วแต่แบบคลาสด้วยอะไรเงี้ยบางทีอาจารย์ก็จะแบบพูดยาวๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วจับประเด็นไม่ได้มันจะไม่เข้าใจอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าบางคาบที่มันแบบเยอะจริงๆก็อาจจะแบบเน้นแบบแค่เอาอะไรคือหน้าแรกมันจะมีแบบว่าแบบวันนี้จะมีท็อปปิกอะไรบ้างหัวข้ออะไรบ้างอะไรก็พยายามแบบเกาะไปให้ได้แล้วก็แบบจดเป็นสายจดเหมือนกันแบบจดเพราะว่าไม่จดแล้วจะหลับใช่หมายถึงอย่างน้อยให้มันมีแอคทิวิตี้นิดนึงอะไรเงี้ยในห้องแล้วก็พยายามแบบจดแล้วมันจะได้ไม่หลุดตามที่แบบอาจารย์พูดอะไรเงี้ยก็คือแบบหลังคาบอะไรเงี้ยคือถ้ามีอะไรแบบสงสัยก็จะไปถามอาจารย์หน้าห้องเพราะว่าจะลืมคำถามถ้าสมมติว่าปล่อยเวลาผ่านไปแล้วมีเทคนิคจดสรุปปกติแอมแบบทำสรุปตัวเองปะคือเหมือนจะเคยแต่ว่าไม่รอดหลังๆก็เอาสรุปคนอื่นใช่จะบอกว่าเราไม่ใช่สายทำสรุปแต่เป็นสายขอเพื่อนที่ทำสรุปจริงอยู่ด้อมเดียวกันแต่มันจะมีเพื่อนบางคนที่ทำสรุปเร็วมากแล้วทำดีมากลายมือสวยมากเหมือนเรียนก่อนเราปีหนึ่งเขาทำดีกว่าเราแล้วก็หลังๆก็อาจจะไม่ได้จำเป็นในการให้ทำเองขนาดนั้นก็เอาสรุปเขามาอ่านอะไรเงี้ยก็อ่านหลายๆสรุปอะไรเงี้ยเพราะจริงๆรู้สึกว่าแต่ละคนก็จะจับประเด็นกันแบบคนละแบบใช่มันจะทำให้เราได้หลายมุมมองช่วงสอบใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเราก็จะแพลนแบบเวลาค่อนข้างชัดเจนเช่นแบบว่าวันนี้เราจะอ่านบล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็จะระบุไปเลยเช่นแบบแล้วแต่ละวันเนี่ยเวลาเราจะทำประมาณไหนเช่นแบบ9 โมงถึงเที่ยงเราจะทำข้อสอบจะเป็นคนที่มีแผนค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าถ้าไม่มีแผนเราจะหลวมเราจะแบบว่าเรื่อยๆไปเรื่อยแล้วทำยังไงให้ทำตามแผนได้ต้องมีวินัย คือมันเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยมั้ง
เรารู้สึกว่าแบบพอเราทำตามแพลนแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบอุ้ยวันนี้ทำได้อะอะไรเงี้ยก็จะแบบรู้สึกแฮปปี้แต่บางคนถ้าแบบเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาจจะต้องดูว่าเราอาจจะเหมาะกับตารางหลวมๆก็อาจจะจัดตารางที่มันไม่ได้แน่นจนเกินไปแล้วอาจจะมีแบบสมมุติว่าถ้าวันนี้ทำได้เราอาจจะให้รางวัลอะไรตัวเองเล็กๆน้อยๆเช่นแบบวันนี้ได้กินขนมอะไรอย่างนี้แล้วมีเทคนิคการอ่านไหมอ่านยังไงให้แบบรู้เรื่องอ่านยังไงให้จำได้ไปสอบได้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกวันนี้มันจะมีหลายเทคนิคมากเนาะบางคนนะเขาจะแบบว่าเวลาอ่านเขาต้องพูดไปด้วยหรือบางคนเขาต้องเพื่อนเรามีนะอ่านแล้วต้องขีดเส้นใต้อะแต่ไม่ใช่ขีดแค่ที่ในนะขีดทุกบรรทัดเพราะว่าเพราะรู้สึกเหมือนเราได้อ่านแล้วเราก็จะจำได้อะไรเงี้ยบางคนก็จะคิดเป็นภาพเป็นสีเนาะส่วนเทคนิคเราเลยนะคือจะเรียกว่าเทคนิคไหมคือเราเป็นคนที่แบบอึดถึกอะเหมือนต้องอ่านย้ำไปเรื่อยๆจะจำได้เป็นคนที่แบบไม่ใช่คนที่สมองดีขนาดที่อ่านครั้งเดียวแล้วว้าวอะไรเงี้ยเราจะหาเวลามานั่งอ่านทวนแล้วยิ่งทวนซ้ำๆอะมันเหมือนเราจะจำได้ดีขึ้นบวกกับว่าอ่านโน้ตของเพื่อนเวลาสรุปเพื่อนมันจะเหมือนมีทางลัดอะไรบางอย่างที่พอเอามาผสมกันแล้วมันจะแบบโอ้ว้าวอะไรเงี้ยเข้าใจใช่เป็นเหมือนกันก็คืออินฉันก็เป็นอย่างนั้นหมายถึงว่าเป็นแบบแนวอ่านซ้ำๆเหมือนกันอะไรเงี้ยอ่านรอบแรกก็อาจจะแบบไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าให้รู้ว่าอ่านแล้วนะแบบคร่าวๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยแบบมาอ่านแบบอ่านละเอียดอีกทีนึงแล้วก็ลืมแล้วก็อ่านซ้ำอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าการอ่านสรุปหลายๆแบบอะช่วยมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแต่ละคนเขาจะแบบมีมุมมองต่อแต่ละเรื่องแบบต่างกันอะไรเงี้ยให้ความสำคัญในแต่ละจุดต่างกันซึ่งแบบพอมันอ่านหลายๆจุดมันก็ทำให้เราเก็บได้ครบอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในเรื่องสอบอะก็คือทำข้อสอบเก่าคืออันนี้คือเดอะคีย์เลยเราผ่านมาได้เพราะสิ่งนี้ค่ะทุกคนใช่ก็คือทำข้อสอบเก่าเราอะเป็นพวกที่รู้สึกว่าโจทย์สำคัญมากๆในสมัยมัธยมแล้วเหมือนมันทำให้เรารู้เหมือนรู้เขารู้เราเนาะบางทีเราอ่านเราจะไม่เก็ตหรอกว่ามันจะเอามาออกข้อสอบตรงไหนแต่พอออกมาปุ๊บข้อสอบมันออกประมาณนี้อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงซึ่งจริงๆบางวิชาถ้าสมมติว่าแบบเนื้อหามันเยอะมากใช่ไหมอย่างที่บอกบางทีฉันเริ่มจากข้อสอบก่อนด้วยซ้ำแบบเริ่มจากข้อสอบเก่าก่อนเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบไล่ดูเลยว่าแบบเหมือนเราก็เริ่มจากแบบประเด็นที่เขาถามก่อนเลยแล้วก็ค่อยไปอ่านขยายในแต่ละข้ออะไรเงี้ยใช่เป็นวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันใช่มีแบบวิธีรอบกายแบบสร้างบรรยากาศชอบไปอ่านคาเฟ่หรือแบบต้องปิด notification อะไรมีปะคือเราคิดว่าเวลาที่อ่านหนังสือของเราอะสมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีสมาธิอะสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้100%อะแล้วเราจะเสียเวลาเปล่าคือเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเวลามันสำคัญทีเนี้ยวิธีการสร้างสมาธิของเราก็คือบรรยากาศสำคัญมากแต่เนี้ยสมัยนั้นนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนแบบเก็บตัวนิดนึงใช่แบบสาวห้องสมุดอะไรเงี้ยไม่มีเรานะไม่มีเราไม่ได้จออยู่เพราะว่าเราอยู่ที่ห้องนี่ห้องสมุดนี่สาวห้องสมุดใช่นี่ก็คืออ่านในห้องแล้วเราก็จะแบบเหมือนมีบรรยากาศห้องที่แบบโอเคน่าอ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็พวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือก็จะเอาไว้ไกลๆตัวปิดไปเลยเพราะว่าถ้าเราแบบติ้งมันจะแบบว่าไม่มีสมาธิอ่ะก็เหมือนกันก็คือจะพยายามแบบปิดโนติปิดโนติแล้วเหมือนแบบก็คือเอาไปไว้ไกลๆเลยเนี่ยเพราะจริงๆก็เป็นคนติดมือถือหรือแบบจริงๆก็คืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอามาตั้งถ่าย study with me เขาถ่ายอยู่นี่คือความลับของช่องเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงมี study with me ใช่เพราะว่าแบบมันถ่ายอยู่เราจะได้ไม่ได้ใช้เราก็จะไม่ได้ใช้ก็ถูกนะใช่หรือว่าแบบเราจะลุกลิกมันก็ถ่ายอยู่ก็ไปดูกันได้มีทั้ง2ช่องเลยขายของเป็นหนึ่งมีแม้โมเมนต์ที่แบบรู้สึกว่าแบบพยายามสุดๆแล้วแบบมันยังเฟลอะไรอยากมาให้แชร์แบบความเฟลในการเรียนมีคือต้องบอกว่าสมัยพีคลินิกอะปี 1 ถึงปี 3เหมือนเป็นประสาทอะไรไม่รู้กับการเรียนเหมือนเราเป็นคนเครียดคือจริงๆเราไม่ได้เครียดเรื่องเกรดนะคือเราเกรดอะอะไรก็ได้มาเหอะแต่เราเครียดตอนที่เราจะสอบเหมือนเราจะเป็นคนที่กลัวทำข้อสอบไม่ได้อะไรเงี้ยเรากลัวเครียดซึ่งสมัยนั้นอะคือร้องไห้บ่อยมากเวลาจะสอบที่คือร้องไห้น้ำตามาแล้วเพราะเราแบบมันเครียดนะทุกคนเนื้อหามันเยอะมากนะสมัยนั้นก็คือแบบจะชอบแบบเฟลแล้วบางทีมันก็จะมีบางวิชาที่แบบเราเข้าไปแล้วเราทำไม่ได้เหมือนมันไม่ค่อยได้ตรงกับข้อสอบเก่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะทำไม่ได้บ้างฉะนั้นก็มีแบบกลับมาร้องไห้มีเฟลเป็นธรรมดาเนาะของแบบคณะนี้อ่ะแล้วก้าวข้ามผ่านยังไงคือเราว่าปี 1 ถึงปี 3ยังเป็นช่วงที่เราก็ยังประสาทกับเรื่องเรียนอยู่ยังมีความแบบเครียดความอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จุดที่ก้าวข้ามมาได้จริงอ่ะคือน่าจะเป็นปี 4ตั้งแต่ปี 4เหมือนมันจะได้ว่าชั้นคลินิกเนาะเหมือนเราอ่ะได้ทำงานกับ
คนไข้หรืออะไรเงี้ยมันมีหลายพาร์ทมากขึ้นนอกจากเลคเชอร์มันทำให้เราได้รู้ว่าแบบเฮ้ยชีวิตการเป็นหมอมันไม่ใช่แค่เลคเชอร์อะคือเหมือนสมัยนั้นเราจะคิดว่าคะแนนหรือการสอบมันสำคัญอะไรเงี้ยแต่นะตอนนั้นคือมันก็ยังสำคัญอยู่แต่พอปี 4เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพาร์ทด้านของ performance การดูแลคนไข้การซักประวัติการcase discussion กับอาจารย์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุมมองอื่นๆมากที่เราสามารถแบบไปตั้งใจทำได้อะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกระจายน้ำหนักอะจากแค่เลคเชอร์อะแค่ข้อสอบอะไปสู่ทุกอย่างมันก็เลยทำให้เราเหมือนโฟล์กับตัวเองว่าแบบอ๋อโอเคเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเป๊ะ100%แต่เราก็แบบว่าค่อยๆแบบทำไปก็ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละถ้าใครที่ดูอยู่แล้วเครียดอะรู้สึกว่าให้ลองมองกว้างๆอะชีวิตมันอาจจะไม่ได้มีแค่แบบข้อสอบเลยจริงนี่ก็เป็นเหมือนกันคือพยายามที่สุดแล้วแต่ทำไมมันไม่เห็นจะได้เลยหมายถึงว่าที่เขาพูดกันว่าแบบพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแบบอ่านหนังสือมันต้องทำได้สิอะไรเงี้ยแต่บางทีมันจะมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าแบบไม่เห็นจริงเลยอะไรเงี้ยแบบอ่านไปแทบแย่แต่สุดท้ายมันไม่เห็นจะแบบทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยกลอสป่ะตอนนั้นกลอสอนาโตมีป่ะเราจำได้ว่าเหมือนแบบมีโมเมนต์แบบฟังร้องไห้หน้าห้องหรือเราจะมีป่ะมีฉันจำได้ก็คือตอนนั้นนะคือยังไม่ได้แบบเข้าไปคุยกับฟังอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามีโมเมนต์ที่เหมือนฟังอะแบบว่าร้องไห้อยู่หน้าห้องเลยทั้งอย่างหลังสอบกลอสอะไรอย่างเงี้ยคือฉันน่าจะไม่ได้แต่ว่าชิกลอสจะเป็นแบบมันเป็นอะไรที่มันเครียดอะมันจะกดดันด้วยไงเพราะอย่างที่บอกมันเป็นแลบลิงคือสมมติเขาเอาตัดกล้ามเนื้อมาปักไว้ใช่ไหมแต่เขาจะไม่ถามว่ากล้ามเนื้ออะไรซึ่งกล้ามเนื้ออะไรเราก็ไม่รู้แล้วแต่เขาจะถามว่าเส้นเลือดที่เลี้ยงเนี้ยคืออะไรเครียดปะเครียดเครียดหรือแบบบางทีแบบออกมาแล้วคือเพื่อนก็จะพูดกันเลยไงแบบข้อนี้อันนี้แล้วแบบเราก็แบบไม่ตรงอ่ะไม่ใช่อ่ะใช่แต่สุดท้ายเราว่ามันก็ผ่านไปได้แหละเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้มันลองเสียใจนานเพราะว่าอีก2 อาทิตย์ก็สอบแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็แบบทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบมันก็ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องอะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็เช่นกันใช่แล้วอะไรบ้างที่ทำให้แบบแอมแฮปปี้การทำกิจกรรมในรั้วมหาลัยอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าเราก็อาจจะคล้ายๆฟังคือเป็นคนที่ชอบแบบเหมือนหาอะไรมาทำอะอะไรก็ไม่รู้อะคือเอาอะไรจากไหนไม่รู้แต่มาทำนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตตอนแบบมหาลัยเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันคือเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมเราก็จะชอบร้องเพลงใช่ไหมมันก็จะมีวงดนตรีนี่ก็ไปร่วมงานกับเขาไปเรื่อยเคยไปร้องใจกลางสยามด้วยนะมีคนฟังไหมไม่มีคนรอมีเรื่องวงดนตรีที่เราทำก็จะเป็นชมรมดนตรีใช่ไหมนอกจากนี้คือคณะแพทย์มันจะมีชมรมค่ายพวกการแบบจัดค่ายอะไรต่างๆค่ายสอนหนังสือค่ายอะไรเงี้ยนี่ก็ไปกับเขาด้วยเพราะว่าเราชอบซึ่งค่ายเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราชอบมากๆเหมือนมันได้ให้อะไรบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากขึ้นอะซึ่งอย่างเรารู้สึกว่าการทำกิจกรรมถ้าเราแบ่งเวลาเป็นอะมันทำให้เราอะเรียนได้ดีขึ้นนะอันนี้จริงเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าแบบพวก exercise การออกกำลังกายหรือพวก activity การทำกิจกรรมอะมันช่วยเรื่องของ neuroplasticity โอ้โหจริงๆแล้วช่องเราก็มีสาระเหมือนกันสาระเพิ่งจะมาตอนนี้ใช่ก็คือเหมือนเขาช่วยเพิ่มเรื่องของแบบเซลล์โกรธในสมองในเบรนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราสามารถแบ่งเวลาให้ดีแล้วไปทำกิจกรรมได้มันเหมือนมันมีทั้งด้านเนี้ยแล้วก็ด้านเรียนด้วยมันน่าจะแบบดีแต่ของฟังก็น่าจะกิจกรรมเยอะไหมตอนนั้นจริงซีรีส์อะทำซีรีส์จำได้อะคืองงไหมใช่มันมีช่วงแบบปี 2ไงที่เรียนกอล์ฟนั่นแหละแล้วมันมีช่วงตอนนั้นแบบไปถ่ายญี่ปุ่นโหแบบชีวิตโหดมากเพราะว่าเรียนอยู่แล้วก็แบบบินไปญี่ปุ่นถ่ายงาน3 วันแล้วมันจะมีช่วงแบบพักกอง2 วันอะไรเงี้ยก็กลับมาคนอื่นเขาอยู่ญี่ปุ่นคนอื่นทำอะไรกินเนื้อ A5 กลับไปทุกคนก็แบบเนื้ออร่อยมากอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กินเนื้อซัด A5 อีกเลยไปวันหลังชีวิตเขาสู้จริงๆใช่แต่ว่าจริงๆรู้สึกว่ามันสนุกนะพอมองย้อนกลับไปเรื่องที่จำได้ส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเรียนใช่ไม่แอบนึกออกปะมันจะเป็นเรื่องแบบอะไรแบบโมเมนต์แบบเนี้ยโมเมนต์แบบที่เครียดสุดหรือแบบอยู่กับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโมเมนต์นั่งสมุดอ่านหนังสือหรือโมเมนต์แบบใกล้สอบแบบหมายถึงว่าทำข้อสอบมันไม่ได้อยู่ในความทรงจำเราขนาดนั้นในแบบในเวลามันผ่านไปเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการสร้างโมเมนต์แต่ละโมเมนต์ที่มันมีคุณค่าแบบใช้ชีวิตที่มันดีที่สุดในแต่ละช่วงอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวแบ่งเวลาให้ดีมันเป็นสิ่งสำคัญจริงเพราะชีวิตเรามีครั้งเดียวทำอะไรทำนะคะอย่าทำอะไรทำใช่แต่ว่าก็อย่าลืมหน้าที่หลักของเราใช่สวยๆก็ประมาณนี้ก็คือแบบเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็แบบพิมพ์ไว้ข้างล่างเพิ่มเติมเผื่อไว้แบบมาคุยกันอีกใช่แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปแอมต่อ ฝากช่องเนี่ยช่อง ฝากช่องแอ แอ ม ม ริช ยู ด้ ทูบ วย แอมริช ใช่ IG Instagram อะไรอย่างอื่นก็ชื่อเดียวกันหมดเลย ชื่อเดิมหมดเลย อย่าลืมไปติดตามกันได้ แล้วก็รออีกคอนเทนต์หนึ่งของช่องเราด้วย ใช่ก็ไปติดตามกันได้แล้วถ้ามีอะไรถามไว้เดี๋ยวเผื่อมาตอบอีกที ค่ะ จ้ะ บ๊ายบาย เย้